เสารับสัญญาณทีวีดิจิตอลติดบนหลังคาสวิตช์ที่ปาเจโร่ติดคู่กับเสาวิทยุสายวีอาร์ย่าน150ผ่อนบ้างให้มันมีจังหวะยืดหยุ่นให้เราเห็นนะฮะทำไมอ่ะคุณลิฟค่ะแสดงว่าไม่ชัดเจนนะฮะอย่างที่บอกว่าเขาเหมือนเขาเล่นละครเวทีไปด้วยแต่อันนี้มันก็เป็นข้อเสียของเขาอย่างนึงไม่ได้หรอกขาหมวกใส่ไม่ได้แน่นอนทำไมอ่ะไม่ได้แบบหัวโตก็แบบเทียบเขาบอกแค่ว่าเครื่องดื่มอัดลมบิ๊กโคล่างั้นก็เหลือสีกันความร้อนจะกันจนได้ไหมเนี่ยสบายมาช่วยกันทำให้บ้านเราเย็นเดี๋ยวมันขอลูกแต่งงานขึ้นมาทำไงเนี่ยเจ้าท่านว่าไม่กล้าแต่งหรอกใครบอกว่าเราไม่กล้าอย่าท้านะฟุ๊กแต่งนะต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ด้วยไม่เป็นไรค่ะว้าวไม่ต้องกลัวนะลูกเดี๋ยวก็ได้เจอคุณปู่แล้วป่านพาว่าแบบคุณปู่ป่ะစီစီပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်2013ခုနှစ်ပြည်ထောင်စုသမ္မတမြန်မာနိုင်ငံတော်မှာကျင်းပပြုလုပ်နေတယ်29สบายมีวิชาธรวงศ์พันธ์ในยกทัพข่าวเช้าทุกวันจันทร์ถึงศุกร์6 โมงเช้าอัปเดตข่าวทุกเที่ยงว่าไซโคนที่เคยเล่นงานพม่าชื่อว่าไซโคนอะไรครับน้องๆตอบดันชัยไซโคนนากิสไซโคนที่เคยเล่นงานพม่าชื่อว่าไซโคนนากิสยิ่งสร้างความกดดันให้เรามากขึ้นมาติดๆกันเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่ากดดันตัวเองขนาดนั้นค่ะและคะแนนสุดท้ายเอกกี้ค่ะบทบาทของเขาเนี่ยในเรื่องการเตรียมตัวก็จะจำเป็นที่จะต้องดูเรื่องทรัพยากรมนุษย์เพื่อนครับเป็นเพื่อนกันแหมตอบเป็นดาราเลยเป็นแฟนครับเป็นแฟนแต่ว่าจะบอกก่อนว่าคบกันมา11 ปีแล้วครับที่ผ่านมาปีที่11ครับถ้าทีวีบ้านคุณเป็นทีวีรุ่นเก่าเป็นตู้แบบนี้ภาพก็จะล้มไม่ชัดเสียงก็อี้คืนนี้สุดยอดแห่งกลจะปรากฏทางช่อง7 สีวิ่งใน1 นาทีปีนี้อกหักใช่ไหมครับโดยเฉลี่ยแล้วรับสัญญาณเกิน 50% ขึ้นไปความคมชัด 100% เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทดสอบการวิ่งด้วยความเร็วนะครับว่าเสาต้นนี้จะทดสอบวิ่งความเร็วสูงสุดได้เท่าไหร่ไปดูเครื่องบินลองดูที่วัดตรงนี้ว่าเครื่องบินทำลงสไตล์การตกแต่งแต่หลายครั้งเรามักจะพบเจอกับปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานที่ไม่ตรงใจวันนี้คุณวิกกี้จะพาเราไปพบกับการบริการลูกค้าอีกรูปแบบหนึ่งชาวเวอร์เทสรูมที่ลูกค้าสามารถเข้าไปเลือกชมอุปกรณ์แต่ดูข้างในก็ได้นี่ถ่ายไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมจบเดี๋ยวไปทางนี้ก็จะไปดูเครื่องบินไทยเดี๋ยวไปทาง
ดี๋ยวไปกลับรถก่อน ก๊อกน้ำอยู่ครับครับ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้มีกี้อยู่กับคุณจิติซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน ขับรถกล่องเหรอ ห้องน้ำ ไม่แดงแล้วแดงแดง ได้ข่าวว่าทีนี้ที่ให้ในการมีอุปกรณ์ลูกค้าอีกรูปแบบหนึ่ง เรามีในส่วนของการบริการที่เป็นระบบเทสรูมก๊อกน้ำตรงนี้เราสามารถเปิดเทสได้เลยก็คือสามารถทดสอบเรื่องของตัวแรงดันน้ำความแรงของน้ำที่เราต้องการเพื่อเป็นตัวช่วยในเรื่องของ ขับรถเบียร์ไปทางนี้เลยนะ อืม หนังเล็บแม่ขาทางเลี้ยวไปทางไหนดีนะทางไหนดีนะ สื่อบันเทิงในลาวจะมีอิสระในการผลิตเนื้อหาแต่ก็ยังมีระเบียบและกฎบางอย่างที่ผู้สร้างต้องคำนึงและปฏิบัติตามใน โอ้ไปดึกขึ้นไปที่มันขึ้นเหรอ ทำสื่อมวลชน ทางเลี้ยวนี่ทางเลี้ยวเพื่อหาทางเลี้ยวให้เจอนี่นะป๊าครับเอ้ยหาทางเลี้ยวเจอแล้วอยู่ข้างหลังป๊ามองมาไม่เห็นเหรอจะดู ที่นำของลาวไปสู่การ ดูให้แล้ววะ ที่ดีงามว่า เห็นเหรอแล้วทางเลี้ยวสิเบาๆเดี๋ยวลุกเดี๋ยวป๊าห้ามเลี้ยวสิป๊าห้ามเลี้ยว ที่ความเร็วอะ แล้วทำเลี้ยวเท่าไหร่อ่ะนะครับ 100 100เหรอเรียนกับทุงเหรอ แล้วพวกเราได้ใช้ระบบการศึกษาของโรงพยาบาลนอกจากว่าถ้าว่ามีการฝ่าฝืนตามกฎหมายทาง 120 120เหรอ แต่ว่าหน่วยนั้น เบาทำไมเบาสิ แต่ฉะนั้นพวก ไม่ เรา เสี จะ ยงดังอ่ะ การอธิบาย การสื่อสารในการแนะน นะครับ ำกัน นะครับ 120 เบาทำเรียนสิเบา โหลด ปัญญาบันเขาซื้อหรือว่ามันจะฝืนกับหลักการของสื่อมวลชนลาว สิ ในขณะที่ผู้ผลิตสื่อบันเทิง ถ่ายไปแล้ว รัฐบาลเน้นการนำเสนอในเรื่องที่เป็นบวกกับประเทศ และเน้นวัฒนธรรมที่ดีงามเป็นสำคัญ จะมีกฎหมายสื่อมวลชนเป็นกรอบอยู่แล้วก็ส่วนหลายยังเป็นระบบแบบจรรยาบรรณอยู่ คือเขาต้อง 130 การผลิตสื่อนี่ต้องนโยบายรัฐบาลก็คือให้นำเสนออย่างในทางบวกแต่ห้ามเรื่อง 140 สังคมกระบวนการจะทำแล้วเป็นการแบบแต่ว่าเขาควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดก่อนที่จะนำเสนอเพราะว่าสโลแกนของเราคือสร้างความสู่สังคมลาวคือทางเลือกให้คนลาวได้ครับเบิ่งครับชมการเคลื่อนไหวในด้านต่างๆที่ได้เป็นทางรับของคนลาววิธีการรับได้ของคนลาวแต่ว่าลาวใต้เองถือลงในด้านนี้ 160 พอ ประเทศน้อย ถ่ายไปเรื่อย มีศิลปะวัฒนธรรมที่โดดเด่นดีงามหลายนะครับมีภาษาที่ยาวนาน ๆ อ๋อ แต่ว่ายังต้องการ ป๊าทดสอบทำเนี่ยป๊าทดสอบอยู่ลูก ปัจจุบันรายการโทรทัศน์รูปแบบใหม่ๆจึงเกิดขึ้นมากมายในช่องทีวีเอกชนที่มีอยู่เพียง 3 สถานี ไม่ว่าจะเป็นลาวสตาร์ MV ลาว และทีวีลาว แต่ทุกรายการที่เกิดขึ้นใหม่นั้นจะต้องได้รับอนุญาตจากรัฐบาลลาวภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงแถลงข่าวและวัฒนธรรม โดยมีกรมสื่อมวลชนและกรมศิลปะวรรณคดีทำหน้าที่เสมือนเจ้าพนักงานเซ็นเซอร์คัดกรองเนื้อหาและตรวจสอบทุกรายละเอียดตั้งแต่การแต่งตัวของพิธีกรไปจนถึงการใช้ภาษาที่ห้ามใช้ภาษาไทยอย่างเด็ดขาดซึ่งเป็นเพราะรัฐบาลต้องการคงเอกลักษณ์ของประเทศลาวไว้ให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะครับซุปดีๆแบบนี้นะมีให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน 7 วันต่อเนื่องเลย เดี๋ยวตอนนี้เราพักกันก่อนครับ ช่วงหน้ามาดามสุขกับ Your Memory รออยู่สักครู่เดียว